บ้างนะครับอย่างแรกเลยต้องรู้ก็คือว่าการทำงานของแบคทีเรียเนี่ยมันกำจัดสารอาหารได้2แบบคือเป็น assimilatory กับ dissimilatory คือ assimilatory ใช้เป็นสารอาหารกินเข้าไปปุ๊บเป็นเซลล์ใหม่กินแล้วอ้วนนะครับอันนี้คือการเอาสารเคมีไปใช้สร้างเซลล์นะครับกับ dissimilatory ที่ใช้แบบพลังงานเหมือนเราหายใจออกซิเจนเข้าไปเนี่ย CO2 มาออกซิเจนเข้าไป CO2 ออกมานะครับกลไกมันแตกต่างกันนะครับที่สำคัญก็คือถ้าใช้เป็นสารอาหารเนี่ยมันจะใช้ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ยกเว้นยิวคุณจะสูงนะครับก็คือต้องหาเวทเอาไปทิ้งต่อเนื่องนะครับแต่ถ้าเป็นพลังงานเนี่ยบางทีใช้ได้เยอะอย่างเราหายใจเนี่ยเราหายใจเข้าหายใจออกเยอะแยะเลยนะแต่เราไม่ทำให้อ้วนขึ้นแต่เราใช้ออกซิเจนไปกลายเป็น CO2 ออกซิเจนไปเป็น CO2 ออกมานะครับและการกำจัดแอมโมเนียที่สีเขียวสังเคราะห์เนี่ยจากนี้เป็นการใช้ในแอมโมเนียและไนเตรตเนี่ยเป็นสารอาหารแต่มันไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าในเซลล์แบคทีเรียในเซลล์คนเนี่ยในโปรตีนมันส่วนหนึ่งไม่ใช่ส่วนใหญ่นะครับมันก็มีอยู่นิดหน่อยและถ้าเอาใช้สารอาหารเนี่ยมันลดได้แค่นิดเดียวนะครับถ้าเป็นเซลล์ดีอย่างเงี้ยมันลดได้เยอะนะครับถือว่าแบคทีเรียชนิดไหนถ้าเป็นเตาอากาศยิวประมาณ 50% 0.5 อะไรคำนวณใช่ไหมครับถ้าเป็นใช้อากาศเนี่ยยิวมันแค่ 0.1 นะครับถ้าเป็นกำเนิดไนเตรตโอเคยิวอาจจะสูงอาจจะได้สัก 0.4 อะไรนั้นนะครับก็อาจจะพอไหวนั้นส่วนนี้จะเป็นการย่อยเป็นส่วนหนึ่งแต่ที่เราพูดถึงกันเราจะไม่ได้พูดถึงตรงนี้มันมีเกิดขึ้นแต่ไม่มีส่วนที่เราคำนวณเป็นหลักนะครับเราจะกำจัดแอมโมเนียด้วยปฏิกิริยาไนตริฟิเคชันจากนั้นกำจัดไนเตรตในไตรต่อด้วยดีไนตริฟิเคชันอันนี้เป็นตัวที่คลาสสิกเป็นตัวที่เราพูดถึงกันเวลาเราพูดถึงการกำจัดไนโตรเจนในปัจจุบันในเมืองไทยนะครับแล้วในที่ส่วนใหญ่ในโลกนะครับการกำจัดไนโตรเจนคือการกำจัดแอมโมเนียด้วยปฏิกิริยาไนตริฟิเคชันการกำจัดไนเตรตด้วยปฏิกิริยาดีไนตริฟิเคชันสองนี้ต่างยังไงเดี๋ยวพูดถึงต่อไปนะครับยังไม่ได้พูดถึงการใช้ AS ในการกำจัดไนโตรเจนในน้ำเสียนะครับก็พิมพ์ภาพไปแล้วกันมันเหมือนรูปข้างล่างไม่มีอะไรนะครับแล้วก็ยังเชยอยู่เหมือนรูปข้างหน้าด้วยไนตริฟิเคชันนะครับแอมโมเนียบวกกับออกซิเจนนะครับจะได้ในไรท์นะครับจะได้ไฮโดรเจนอิออนนะครับแล้วก็ได้น้ำจากนั้นในไตรเนี่ยบวกออกซิเจนเนี่ยก็จะได้ไนเตรตนะครับปฏิกิริยาบนทำโดยเขาเรียกว่าแอมโมเนียออกซิไดซิ่งแบคทีเรียอันล่างทำโดยไนเตรตในไตรออกซิไดซิ่งแบคทีเรียนะครับเป็นแบคทีเรียคนละตัวบนเป็นเขาเรียกว่าไนโตรโซโมเนียสและไนโตรแบคเตอร์อันนี้เป็นแค่แบคทีเรียกลุ่มเดียวแต่ตัวที่คิดที่สุดแล้วก็ถ้าดูตามเทคภาษาไทยเราเนี่ยจะสอนนี้มาโดยตลอด 20-30 ปีก็สอนอย่างนี้แล้วเราไม่ให้ความสำคัญตรงนี้นะครับแค่รู้ว่ามีไนโตรโซโมเนียสมีไนโตรแบคเตอร์ก็จะเปลี่ยนแอมโมเนียเป็นไนไตรท์เป็นไนเตรตแล้วก็สมการได้เป็นสมการรวมก็จบแอมโมเนียให้ออกมาเป็นไนเตรตจบที่ไม่ใช่ได้ไม่มีปัญหาอะไรประเด็นก็คือ nitrification เป็นแอมโมเนียเป็นไนเตรตนะครับในขั้นตอนการเปลี่ยนมีการใช้ affinity และ CO2 ออกมาดังนั้นปฏิกิริยาอันนี้เนี่ยมันทำให้ pH มันสูงต่ำลงต้องเติมด่างต้องเติมโซดาไฟนะครับดังนั้นหลายๆที่ระบบ AS หลายๆที่ไม่ดีไซน์เป็นBNR ไม่ดีไซน์เป็นระบบกำจัดไนโตรเจนเนี่ยนะครับเวลาเดินไปถังตกตะกอนหรือถังเติมอากาศคุณ pH มันตกแต่หลายท่านที่เดินระบบน้ำเสียชุมชนหรือระบบน้ำเสียอาคารจะเห็นแล้วต้องเอาโซดาไฟมาเติมสาเหตุคือตรงนี้เพราะมันเกิดเป็นการ nitrification เปลี่ยนแอมโมเนียไปเป็นไนเตรตไม่ถูกกำจัดค้างอยู่ในนั้น pH มันเลยตกต้องเติมด่างเป็นเรื่องธรรมชาติอย่าแปลกใจนะครับอันนี้เกิดขึ้นเยอะมากๆนะฮะแล้วก็ชนดีไซน์ก็ไม่ได้เผื่อเอาไว้ก็ต้องเอาถังโซดาไฟมาตั้งเจ้าของก็ถามว่าไม่เห็นบอกเลยว่าต้องติดตรงนี้ด้วยพี่คิดเงินมาก่อนนะครับถ้าไม่ทำ pH ก็ไม่ผ่านนะครับอันนี้ก็เหมือนกันพูดไปแล้วนะฮะออร์แกนิกเอนแอมโมเนียเป็นตัวให้อิเล็กตรอนนะครับออกซิเจนเป็นตัวรับอิเล็กตรอนนั้นอันนี้เป็นตัวนี้เนี่ยเป็นแบคทีเรียที่ใช้อากาศนะครับเคโมลิติกออโตโทรปคีโมโทรปก็คือใช้สารเคมีลิโซโทรปก็คือ
ก็ใช้สารเคมีเหมือนกันใช้ CO2 นะครับออโตโทรปคือไม่ได้ใช้สารอินทรีย์นะครับคือสังเคราะห์ได้เองนะฮะใช้ CO2 เป็นแหล่งคาร์บอนใช้สารอินทรีย์เป็นแหล่งพลังงานนะครับนั้นถังนี้ต้องเติมอากาศนะครับ AOB กับ NOB AOB คือ Ammonia Oxidizing Bacteria นะครับเช่นไนโตรโซโมนัสนะครับNOB คือไนไตรออกซิเดซิงแบคทีเรียเช่นไนโตรแบคเตอร์นะครับก็เป็นตัวที่เรารู้จักกันนะครับนั้น AOB NOB เนี่ยเป็นศัพท์ที่ถ้าเป็นระบบสมัยใหม่จะพูดถึงเยอะนะครับก็รู้จักเอาไว้แล้วกันอันนี้ขั้นที่2คือ denitrification denitrification เนี่ยเป็นการ reduce nitrate จนได้แก๊สไนโตรเจนก็จะมีขั้นตอนตามสไลด์อันนี้สมการอันนี้นะครับวิ่งไปเรื่อยๆนะครับทีนี้มันก็ขึ้นกับว่าคุณใช้อะไรเป็นแหล่งคาร์บอนนะครับแหล่งคาร์บอนเนี่ยถ้าเป็นน้ำเสียเป็นแหล่งคาร์บอนก็คือเป็นอันกลางไม่ใช่เมทานอลก็เป็นอันล่างนะครับก็ถ้าเป็นตัวอื่นก็เขียนสมการไปอาจจะเป็นเอทานอลนะครับหรือเป็นอะซิเตตก็ใช้ได้นะครับถ้าเขียนสมการนี้ปุ๊บเนี่ยมันมีอันนึงที่คนชอบถามก็คือว่ามีไนเตรตเท่านี้นะต้องเติมเมทานอลเท่าไหร่มีไนเตรตเท่านี้นะต้องเติม COD เท่าไหร่ก็ปกติผมคำนวณจากตรงนี้นะครับมันมีหลายวิธี EPA เขาให้ใช้วิธีหนึ่งแต่ปกติผมดูจากสมการนี้แหละเขียนสมการขึ้นมานะครับโดยให้แหล่งคาร์บอนที่ใช้เช่นถ้าเมทานอลก็ CH3OH นะครับถ้าเป็นเอทานอลก็ CH3COOH นะครับบวกกับไนเตรตแล้วก็ดูสมการมาอีกฝั่งนึงเนี่ยจะต้องได้ไนโตรเจนตัวหนึ่งได้ CO2 ได้น้ำนะครับแล้วมีเหลือก็ใส่เข้าไปแล้วคิดออกมาว่าถ้าไนเตรตเท่านี้โมลจะใช้ฐานออร์แกนิกเท่านี้โมลก็คิดตามสตอร์มาเลยตัวเลขออกมาใกล้ๆกับวิธีอื่นแหละนะครับก็คือประมาณ5:1นะครับ4:1 6:1นะครับประมาณนี้ไม่ดีเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะได้ใช้ก็ประมาณ5:1นะครับแบคทีเรียมีทั้งแบบออโตโทรปและโทรปแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นเฮตโรโทรปนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เป็น facultative ที่หายใจออกซิเจนได้แล้วก็หายใจไนไตรได้บางส่วนที่การหมักได้ด้วยนะครับแต่เราไม่ต้องการให้มันหายใจออกซิเจนนะถ้าผมบอกไปแล้วนี่สำคัญมากคือถ้าออกซิเจนหลุดเข้าไประบบมันล่มทันทีเลย DO ห้ามสูงกว่า 0.5 เพราะไอ้ตัวนี้มันไม่ต้องสวิตช์อะไรมันทั้งนั้นไม่ต้องสร้างเซลล์ใหม่คือหลายๆตัวเนี่ยกว่าที่มันจะเปลี่ยนชนิดได้เนี่ยแบคทีเรียต้องเปลี่ยนชนิดไปเลยหรือต้องไปสร้างอีกตัวเอนไซม์ตัวใหม่ขึ้นมาเพื่อให้มันสามารถจะย่อยสลายสารที่มีพิษลึกได้แต่ในกรณีตัวนี้เนี่ยการสวิตช์จากในเปลี่ยนเป็นออกซิเจนเนี่ยมันเกิดจุ๊บทันทีเลยนะครับดังนั้นระบบก็ล่มทันทีเหมือนกันนะครับดังนั้นอย่าให้ออกซิเจนเข้าไปนะครับอันนี้มันทำให้ pH สูงขึ้นเพราะว่าจะเห็นว่ามันเกิด OH ออกมานะครับทั่วไปเนี่ยถ้าหากว่าเราเลี้ยงเป็นถังคู่มีอันนึงเป็น nitrification denitrification เนี่ย pH มันมักจะไม่ต้องปรุงเท่าไหร่เพราะตัวนึงมันลด pH จนขึ้นเพิ่ม pH มันก็มักจะเจ้าเกินไปนะครับไม่หนีกันมากนะแต่อย่างที่บอกคือถ้าคุณไม่ดีไซน์เป็นระบบกำจัดไนโตรเจนเนี่ยคุณดีไซน์เป็นแค่ AS ธรรมดาแต่บังเอิญว่าคุณไนโตรเจนเยอะนะครับpH คุณตกควบเลยเหลือ4เหลือ5นะครับคุณเลยต้องเติมด่างนี่เป็นสาเหตุนะฮะตัวนี้เป็นการหายใจจะใช้ไนเตรตเป็นตัวรับริปรอยในการหายใจด้วยไนเตรตนะครับและประสิทธิภาพเนี่ยมันจะไม่สูงเท่าออกซิเจนแต่ว่าก็สูสีนะต่ำกว่านิดเดียวแล้วก็ยิวเนี่ยก็สูงนะครับที่ผมบอกเมื่อกี้ก็คือว่าถ้าเป็นคุณสร้างมีเทนมีไนโตรเจนเนี่ยยิวมันต่ำมากเลยถังหมักคุณเนี่ยยิวเราคำนวณแค่ 0.1 ตลอดหรือต่ำกว่านั้น 0.05 นะครับ AS คุณใช้ยิว 0.5 ตลอดตัวเนี้ยเรายิวประมาณ 0.5 0.4 ก็ถือว่าเซลล์เกิดขึ้นเยอะเหมือนกันนะครับตัวเป็นตัวที่เราใช้เป็นปกตินะครับคือในเกณฑ์ของออร์แกนิกก็ได้ N2 CO2 H CO3 นะครับตัวล่างเป็นออโตโทรฟิกก็คือตัวนี้ไม่ได้ใช้ออร์แกนิกนะครับในกรณีก็จะใช้ซัลเฟอร์เป็นอิเล็กตรอนโดเนอร์แทนนะครับแล้วคาร์บอนเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับตัวนี้สำคัญยังไงถังใบนี้เนี่ยถังที่เป็น denitrification เนี่ยตัวล่างเราไม่ได้ใช้หรอกเพราะ S มันไม่มีมันจะไปใช้ตัวบนในระดับของถ้าเป็นระดับสิ่งมีชีวิตชั้นสูงอีกคนในยูทาคาริโอชั้นสูงเนี่ยนะครับถ้าเราไม่หายใจเราตาย
กินข้าวไม่กินข้าวก็ต้องหายใจในระดับสัตว์เซลล์เดียวโปรคาริโอตทั้งหลายนะครับการหายใจมันจะเชื่อมโยงกับการกินข้าวโดยสมบูรณ์มันเชื่อมกันเป๊ะเลยมันเป็นโรงงานเซลล์เดียวเป็นการเกิดปฏิกิริยาชีวเคมีโดยตรงนะครับไม่มีขั้นตอนซับซ้อนเข้ามานะครับซึ่งแปลว่าถ้าไม่มีข้าวคือไม่มีอาหารมันไม่ต้องหายใจนะถ้ามันไม่มีอาหารเข้ามามันไม่หายใจนะครับการที่มันจะหายใจได้มันจะต้องมีอาหารเข้ามารับอิเล็กตรอนไปอันนี้สำคัญเพราะว่าอะไรถ้าหากว่าถังดีไนโตรเจนของคุณเนี่ยไม่มีออร์แกนิก COD วิ่งเข้ามาไนเตรตจะไม่มีวันถูกเปลี่ยนเป็นแก๊สไนโตรเจนเด็ดขาดโอเคมันอาจมีเอนโดจีนัสดีเคมีการย่อยสลายตัวเองได้นิดหน่อยแต่มันน้อยมากๆต้องกินคุณต้องการ5:1เอนโดจีนัสดีเคมันจะได้สักเท่าไหร่กันนะครับนี่เป็นสาเหตุที่ทำไมไอ้ระบบกำจัดไนโตรเจนหลายที่เนี่ยคุณต้องเติมคาร์บอนเข้าไปนะฮะเพราะแบคทีเรียเนี่ยถ้าไม่มีอาหารมันไม่หายใจไนโตรเจนไนเตรตก็ไม่ถูกเปลี่ยนกลายเป็นแก๊สไนโตรเจนนี่เป็นที่มาที่ไปนะครับอันนี้ก็เหมือนกับไอ้สมการเมื่อกี้ไม่มีอาหารโอเคเข้าเรื่องละอันนี้ตรงเลยเป๊ะเลยนะครับก็พอจบวันนี้ผมจะไปเรื่องไอ้ผลเคสตัดดี้ได้มีเรื่องอย่างนี้เองด้วยเรื่องเทคโนโลยีใหม่เอาอันนี้ก่อนตรงไปตรงมาระบบนี้เขาเรียกว่า post synaptic เมื่อกี้บอกไปแล้วขั้นตอนการย่อยสลายมันมี2ขั้นนะครับ nitrification denitrification nitrification นะครับเราเปลี่ยนแอมโมเนียให้เป็นไนเตรตไอ้ขั้นตอนการเปลี่ยนไอ้ออร์แกนิกไปเป็นแอมโมเนียไม่เคยพูดถึงเพราะมันง่ายมากมันเกิดขึ้นเร็วมากๆเลยนะครับนั่นสัญญาเป็นแอมโมเนียนะครับขั้นที่2เปลี่ยนจากไนเตรตไปเป็นแก๊สไนโตรเจนนะครับนั่นน้ำเสียงเข้ามาทางซ้ายนะครับชุดนี้มันเหมือนชุด AS นะครับแต่ว่าถัง AS นี้มันใบเดียวมี2ใบนะครับใบซ้ายเนี่ยเติมอากาศจุดเล็กๆเนี่ยจริงมันเป็นหัวลมผมลากเส้นไม่ครบนะครับอันนี้เป็นใบกวนแล้วถังเนี้ยกวนอย่างเดียวไม่เติมอากาศนะอันนี้เป็นแอโรบิกนี่เป็นแอโรซิกในถังใบนี้เนี่ยแอมโมเนียจะถูกเปลี่ยนไปเป็นไนเตรตนะครับตัวนี้เนี่ยจริงๆตัวนี้อย่างนี้นะไม่ได้ใช้เซลล์ดีนะเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปดูเนี่ยสมการตัวเนี้ยแบคทีเรียกลุ่มนี้มันเป็นออโตโทรปแล้วมันเหมือนพืชคือไม่ได้ใช้ COD จากน้ำเหมือนกับเวทแลนด์อย่างเงี้ยเวทแลนด์บางคนเขาคิดว่าปลูกพืชเพื่อให้พืชไปดูด COD จากน้ำในการบำบัดน้ำเสียไม่ใช่นะครับท่านทราบอยู่แล้วนะฮะพืชเป็นออโตโทรปใช้คาร์บอนจากการสังเคราะห์แสงเอา CO2 มาปรุงอาหารดังนั้น CO2 ทั้งหมดมาคาร์บอนทั้งหมดมาจากอากาศล้วนๆแต่ว่าที่ในน้ำเนี่ย CO2 ไม่ได้ยุ่งเลยไม่ได้ลดเลยถ้ามันจะลดก็แปลว่ามันมีแบคทีเรียไปเกาะอยู่เหมือนกับเป็น tripping filter น้ำไหลผ่านแล้วแบคทีเรียเป็นย่อยนั่นเองนะครับอันนี้ก็เหมือนกันตัวแบคทีเรียที่เป็น nitrification ไม่ว่าจะ AOB NOB ตัวไหนก็แล้วแต่ในตัวซูมานัสแฟกเตอร์พวกนี้ไม่ได้ย่อย CO2 มันเอาคาร์บอนมาจาก CO2 นะครับแต่ว่า CO2 มันลดทำไมมันถึงลดเพราะถ้าดูดีๆถังใบนี้มันเป็นถัง AS ธรรมดาถ้าคุณตัดไอ้ชุดกล่องทางขวากับตัดไนเตรตนี้ออกไปเนี่ยนะครับถ้าตัดนี้ออกไปถังนี้ก็เป็นถัง AS ธรรมดานั่นเองถ้าแบคทีเรียเนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะออโตโทรปที่ย่อยแอมโมเนียเป็นไนเตรตมันมีแบคทีเรียเฮโตรโทรปธรรมดาอยู่ด้วยซึ่งหน้าที่ของไอ้แบคทีเรียเฮโตรโทรปธรรมดานี่ก็คือดึงสารอินทรีย์เปลี่ยนเป็น CO2 และน้ำดังนั้นในถังนี้มันมีเกิดขึ้น2อย่างก็คือเปลี่ยนแอมโมเนียไปเป็นไนเตรตนะครับกับย่อย COD ให้เป็น CO2 ถัง ASCD เชื้อเยอะๆเกิดอะไรขึ้น CO2 หมด CO2 ต้องเหลือน้อยกว่า120 กรัมต่อลิตรตามกฎหมายกำหนดนะครับถ้าลิตรดีต่ำกว่านั้นอีกต่ำได้มากๆเลยจนถึงดีแค่ลิมิตเลย30-40ไปก็ว่าไปนะครับดังนั้นน้ำออกจากถังใบซ้ายมาใบขวาเนี่ยจะ COD น้อยนะครับจะมีแอมโมเนียน้อยมีไนเตรตเยอะเพราะไนเตรตมันค้างอยู่มันไม่ถูกกำจัดอันนี้จะเหมือนระบบบำบัดน้ำเสียทั่ว
ทั่วไปที่ไนเตรตหลุดออกมาเยอะนะครับคราวนี้พอมาถึงสมมติถ้าเราไม่มีถังแอนน็อกซิกนะครับจากถังซ้ายแล้วไปก่อนเลยอะไรเกิดขึ้นซีดีน้อยก็โอเคแฮปปี้นะครับแอมโมเนียน้อยก็แฮปปี้ไนเตรตน้อยไม่แฮปปี้แล้วเพราะไนเตรตเนี่ยที่ก้นถังตัวกรเนี่ยมันจะมีระดับน้ำอยู่เชื่อมสะสมก่อนที่มันจะถูกดูดกลับไปตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นสภาพที่ไม่ใช่อากาศปุ๊บมันจะเกิด denaturalization ไนเตรตถูกเปลี่ยนไปเป็นแก๊สไนโตรเจนอยู่ในสลัดเกิดอะไรขึ้นครับมันก็ลอยด้วยสลัดไรซิ่งนะครับนั้นสลัดไรซิ่งในถังเติมอากาศถังตกตะกอนเนี่ยก็คือเกิด denaturalization ขึ้นมาในถังตกตะกอนพอสลัดลอยปุ๊บเชื้อก็หลุด BOD ก็ไม่ผ่าน COD ก็ไม่ผ่าน X ก็ไม่ผ่านเชื้อคุณหายอีกในส่วนระบบโลกไปเลยผมถึงบอกว่าถ้าน้ำเสียคุณมีไนโตรเจนเยอะๆเนี่ยมันอาจจะส่งผลกระทบกับการบำบัดได้นะครับในแง่ของการเกิดไรซิ่งน้ำเสียที่เกิดไรซิ่งก็คือน้ำเสียกลุ่มพวกอาหารทะเลเกิดมากน้ำเสียชุมชนเกิดมากนะครับพวกนี้จะมีไนโตรเจนสูงนะครับดังนั้นเราแก้ไขคือเราก็ใส่ถังแอนน็อกซิกเข้าไปดังนั้นเรามีถัง2 ใบนะครับถังแอโรบิกอยู่ซ้ายถังแอนน็อกซิกอยู่ขวาในถังแอนน็อกซิกเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไนเตรตจะถูกเปลี่ยนไปเป็นแก๊สไนโตรเจนไนเตรตก็หมดพอไปถึงถังตกตะกอนมันก็ไม่ลอยเพราะมันไม่มีไนโตรเจนแล้วนะครับแล้วน้ำก็ไม่มีเอ็นมันก็ผ่านตามกฎหมายไม่ว่าเข้มข้นขนาดไหนก็ผ่านนะครับ20 กรัมต่อลิตรไม่มีปัญหาสบายๆแต่ระบบนี้มันไม่เวิร์กเพราะอะไรครับผมบอกมาแล้วว่าไอ้การอันขวาเนี่ยการเปลี่ยนจากไนเตรตไปเป็นแก๊สไนโตรเจนเป็นการหายใจจะเกิดขึ้นได้ต้องมีอาหารไปย่อยถ้าไม่มีอาหารแบคทีเรียมันไม่หายใจแล้วมันก็ไม่ตายด้วยแต่เซลล์มันหมดแล้วดังนั้นอันขวาสมการล่างมันไม่เกิดสมการรวมมันก็ไม่เกิดระบบนี้ก็ล่มน้ำไปถึงถังตกตะกอนนะครับตกตะกอนลงมาเกิด endogenous decay นะครับคือCOD มันไม่มีก็จริงแต่เชื้อแบคทีเรียมันเข้มข้นมากต้นถังตะกอนเชื้อเข้มข้นประมาณ 20,000 มิลลิกรัมต่อลิตรเป็นเชื้อนะครับดังนั้น endogenous decay มันมีความสำคัญขึ้นมาละ endogenous decay คือการย่อยสลายแบคทีเรียตัวมันเองเหมือนที่มันตายไปนะครับดังนั้นในถังตกตะกอนเนี่ยก็จะไปเกิด denaturalization ขึ้นมาแล้วมันก็ลอยอยู่ดีระบบนี้มันก็เลยล่มนะครับคนเขาดูแล้วก็บอกอย่ากันนั้นเลยเอางี้แล้วกันอันนี้เรียกว่า pre anoxic เดี๋ยวย้อนกลับไปอันนี้ post anoxic ก็คือ anoxic เกิดทีหลังนะครับอันนี้ pre anoxic เขาย้ายที่ถัง2 ใบนะครับน้ำเสียเข้ามาปุ๊บเจอ anoxic ก่อนน้ำเสียเข้ามาปุ๊บเจอ anoxic ก่อนแล้วเกิดอะไรขึ้นล่ะน้ำเสียเข้ามาไม่มีไนเตรตมีแต่แอมโมเนียก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเพราะแอมโมเนียเนี่ยมันไม่ถูกย่อยมันก็ไม่ถูกย่อยเลยเพราะถังอันนี้ไม่ได้เติมอากาศเป็นกวนอย่างเดียวนะครับแบคทีเรียที่อยู่ในถังก็มีแต่พวกที่ย่อยสลายไนเตรตทั้งนั้นเลยไม่เกิดขึ้นก็ไม่ไปถังที่2พอไปถังที่2ปุ๊บเนี่ยถังใบนี้มันจะเปลี่ยนไอแอมโมเนียให้เป็นไนเตรตนะครับแล้วก็มีการย่อยสลายซีรีเกิดขึ้นนั้นถ้ารันแค่นี้น้ำออกจากตัวก่อนปุ๊บก็เหมือนเดิมเพราะว่าไนเตรตก็สูงอยู่มันก็ไปลอยถังตัวก่อนอยู่ดีนะครับนั้นอย่างนั้นเลยสูบกลับดีกว่าเอาใส่ปั๊มเข้าไปตัวตรงนี้สูบกลับมาตรงนี้นะครับยืนหน้ามันลงที่หัวถังไม่ได้ลงตรงนี้มากกว่านะครับดังนั้นน้ำที่มีไนเตรตเข้มข้นเนี่ยจะวิ่งกลับมาตรงนี้นะครับถ้าไนเตรตลงมาปุ๊บไนเตรตถูกเปลี่ยนเป็นแก๊สไนโตรเจนตรงนี้ COD ไม่ต้องเติมละเพราะว่า COD มาจากน้ำเสียวิ่งเข้ามาเนี่ย COD เยอะ COD มาตรงนี้ก็จะถูกย่อยไปแบคทีเรียก็จะหายใจไนเตรตเป็นแก๊สไนโตรเจนนะครับเห็นไหมครับแล้วมันก็วิ่งต่อไปตรงนี้อันเนี้ยถังใบเนี้ยการกำจัด COD เนี่ยจะไม่ต้องเข้มข้นมากเพราะว่า COD ส่วนใหญ่ถูกกำจัดไปตรงนี้ละไม่ใช่ส่วนใหญ่คือส่วนหนึ่งถูกกำจัดไปตรงนี้แล้วตรงนี้ก็ไม่ซีเรียสเองก็ผ่านนะครับแล้วก็แอมโมเนียก็ถูกเปลี่ยนเป็นไนเตรตวนกลับไปอีกก็จะมีไซเคิลอยู่ตรงนี้ก็น่าจะดีเนาะก็เวิร์กแหละก็คือระบบกำจัดในไนเตรตที่ใช้อยู่ในปัจจุบันในเมืองไทยเป็นระบบนี้เกือบทั้งหมด
ระบบนี้มีอะไรบ้างอย่างแรกเลยก็คือไนเตรตหลุดไหมหลุดนะตรงเนี้ยออกมามันไม่มีทางหมดอยู่แล้วก็คืออย่าลืมว่าน้ำที่ดูดกลับไปที่ไนเตรตเยอะนะครับงานน้ำออกไปตรงนี้เนี่ยคือต่อให้คุณมีไดนามิกที่มันบาลานซ์ยังไงก็ตามแต่ว่ามันก็มีโอกาสที่ไนเตรตจะหลุดออกไปได้นะครับการที่คุณจะทำให้ไนเตรตนี้ต่ำได้เนี่ยคุณต้องรีไซเคิลเยอะๆทั่วไปตรงนี้เขารีไซเคิลประมาณ 500%น้ำเข้ามา100รีไซเคิล500แปลว่าปั๊มตัวนี้มาถึงมานะครับยิ่งนักเสียชุมชนเมืองอ่ะถ้าหากว่าคุณใช้ระบบนี้นะใช้วิธีปั๊มรีไซเคิลนะน้ำเสียวิ่งเข้ามาวันหนึ่ง 50,000 คิวคุณจะปั๊ม 250,000 คิวหรองั้นก็ต้องใช้ระบบอื่นคือหลักการเดียวกันแต่ว่าลดการปั๊มลงใช้เทคนิคอื่นที่จะทำให้ไอ้ตัวน้ำในเกล็ดเข้มข้นจะวิ่งกลับไปได้โดยที่ไม่ต้องปั๊มนะครับแต่ว่าหลักการก็จะเป็นหลักการเดียวกันนะฮะดังนั้นระบบนี้ยังไงก็ตามเนี่ยมันจะมีโอกาสที่ไนเตรตหลุดมีโอกาสที่แอมโมเนียจะหลุดได้นะครับเพราะมันก็จะมีการวิ่งอยู่ตรงนี้นะฮะแต่ก็ถือว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดละนะครับในการใช้งานปัจจุบันมีอีกวิธีหนึ่งคือกลับไปเป็นโพสต์แอนออกซิกใหม่นะครับคืออันนี้เหมือนรูปแรกเมื่อกี้น้ำเข้ามาปุ๊บเป็นแอมโมเนียเป็นไนเตรตนะครับ COD ก็ถูกเปลี่ยนเป็น CO2 เขามีการผสมกันนะครับ COD หมดแต่ไนเตรตเยอะวิ่งเข้ามาทางที่2เราเติมคาร์บอนเพิ่มเข้าไปคราวนี้แบคทีเรียที่มันหายใจไนเตรตแฮปปี้ละเพราะว่ามันมี COD จากแหล่งคาร์บอนของเราตรงนี้มันก็สามารถที่จะหายใจได้โดยควบคู่การหายใจเนี่ยเอาไปเชื่อมกับการย่อยสลาย CO2 จากแหล่งคาร์บอนที่เพิ่มเข้าไปใหม่นั้นวิธีนี้ก็จะเป็นวิธีที่ดีมากน้ำออกจะดีกว่าวิธีเมื่อกี้นะครับเพราะว่าไนเตรตเนี่ยมันไม่ถูกรีไซเคิลไนเตรตถูกกำจัดเกลี้ยงเลยในถังออกซิเจนมันขึ้นกับว่าคุณเติมแหล่งคาร์บอนพอไหมถ้าคุณเติมแหล่งคาร์บอนพอดีกับไนเตรตเข้ามาปุ๊บทั้ง2อย่างมันหายเกลี้ยงเลยถ้าคุณเติมแหล่งคาร์บอนน้อยเกินไปสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคาร์บอนหมดเกลี้ยง CO2 หมดนะครับแต่ไนเตรตไม่หมดเพราะว่าพอทันทีที่ CO2 หมดปุ๊บแบคทีเรียหยุดหายใจไนเตรตที่เหลือก็ไม่ถูกย่อยถ้าหากว่าคุณเติมแหล่งคาร์บอนมากเกินไปปัญหาคุณก็คือ CO2 จะไม่ผ่านเพราะว่าแบคทีเรียมันหายใจพอไนเตรตหมดปุ๊บมันก็หยุดหายใจเหมือนกันแล้วก็ไม่ออกซิเจนด้วยพอมันไม่สามารถหายใจได้มันก็ไม่สามารถจะย่อย CO2 ได้อย่าลืมว่าการย่อยสลายการหายใจเนี่ยมันต้องมาคู่กันถ้ามันไม่หายใจก็ไม่ย่อยถ้ามันไม่ย่อยก็ไม่หายใจนะครับดังนั้นการวิธีนี้ถ้าคุณสามารถมอนิเตอร์ปริมาณไนเตรตที่วิ่งจากทางซ้ายไปทางขวาแล้วเติมคาร์บอนที่มาสอดคล้องกันวิธีนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับข้อเสียคืออะไรครับข้อเสียก็คือคุณต้องซื้อแหล่งคาร์บอนใส่เข้ามาทั่วไปเติมอากาศเนี่ยเป็นการเติมสารเคมีคือออกซิเจนลงไปในน้ำค่าใช้จ่ายจะถูกมากพุ่งแค่เสียค่าไฟแต่อะไรก็ตามที่ต้องมีการเติมสารเคมีลงไปแพงทั้งนั้นแหล่งคาร์บอนเนี่ยมีแต่แพงจะพูดถึงต่อนะครับนั้นคุณต้องหาแหล่งคาร์บอนที่มันถูกๆนะครับแต่ถูกยังไงก็กิโล10 บาทนะถูกกว่านี้คุณจะหายากนะครับอันนึงที่ถูกมากเลยก็คือเอาน้ำเสียมาเติมก็เอาน้ำเสียจากตรงนี้แบ่งมาเติมตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับก็น่าจะดีแต่ปัญหาคือน้ำเสียคุณมีแอมโมเนียงั้นพอมาลงตรงนี้ปุ๊บแอมโมเนียทั้งหมดที่มาจากน้ำเสียสายนี้เนี่ยมันจะวิ่งออกไปด้วยถ้าแอมโมเนียตรงนั้นไม่ถูกทรีตเห็นไหมครับถ้านั้นคุณต้องเลือกให้ดีว่าคุณจะเอาอะไรมาเติมเป็นคาร์บอนแต่คาร์บอนจะซื้อถูกๆได้ไหมจะเติมน้ำเสียก็จะมีแอมโมเนียหลุดติดลง